ก็แนวคิดของเราก็คือการรวมศาสตร์และศิลป์เข้าด้วยกันเพราะเชื่อว่าการทำงานเราไม่สามารถทำได้แต่ศิลปะอย่างเดียวแต่ว่าสิ่งที่เราพยายามทำในฐานะของผู้จัดการโครงการศิลปะและวัฒนธรรมนะคะเราสามารถนำเสนอมิติและมุมมองที่หลากหลายได้อ้อมก็จะคัดเลือกศิลปินกับคิวเรเตอร์นะคะคุณแก้วซึ่งตรงนี้ก็ได้เปิดประเด็นให้คนได้มาสนใจมากขึ้นว่าการทำงานศิลปะบางครั้งมันไม่สามารถหลุดออกจากบริบทอย่างอื่นได้การที่เรานำวิทยาศาสตร์การทดลองหรือข้อเท็จจริงเข้ามาประกอบเนี่ยมันทำให้เห็นความสำคัญแล้วก็เห็นความชัดเจนตรงนี้แล้วศิลปินก็จะได้มีเหมือนกับข้อมูลเพื่อไปทำงานสร้างสรรค์ต่อเพราะฉะนั้นกระบวนการในการทำงานเนี่ยมันไม่ได้จบแค่นิทรรศการหรือทำเพื่อนิทรรศการอย่างเดียวเพียงแต่ว่ามันมีกระบวนการที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นจนจบจนถึงต่อไปที่อาจจะยังไม่จบซึ่งตรงนี้อ้อมก็หวังว่าการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจจะช่วยกระตุ้นแล้วก็สร้างความตระหนักรู้แต่เท่านั้นยังไม่เพียงพอคนที่เกี่ยวข้องทุกคนต้องเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่มีแบ็คกราวด์มาจากด้านไหนไม่ว่าจะเป็นศิลปะหรือวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการหรือว่าเป็นคนที่เขียนนโยบายต่างๆถ้าคุณไม่ร่วมมือกันเราจะไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้แต่ในวันนี้อ้อมเห็นว่าทางซิโด88 Artificial กับโครงการ Art for Land ได้ร่วมมือกันจับมือกันกับเครือข่ายภาคีทั้งหลายก็ถือได้ว่าเป็นการที่จะเราได้ก้าวไปแล้ว1 ก้าวใกล้เข้าไปกับการแก้ปัญหาตรงนี้แล้วก็หวังว่าเราจะมีโอกาสที่เราให้อากาศของเราดีขึ้นสภาพแวดล้อมของเราดีขึ้นได้มีผลกระทบที่ยั่งยืนในทางที่ดีมากขึ้นค่ะประเด็นเกี่ยวกับไอเดียเกี่ยวกับความคิดเกี่ยวกับการทำงานที่นี่จะแบ่งเป็น2ประเด็นครับคือศิลปินในนานาชาติกับศิลปินท้องถิ่นคือผมจับศิลปินนานาชาติกับศิลปินท้องถิ่นเนี่ยมาทำงานแลกเปลี่ยนกันก็คือเพื่อที่จะให้มีการแลกเปลี่ยนกับคนท้องถิ่นทั้งในองค์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมในเชียงใหม่ที่เกิดขึ้นณตอนนี้ครับเกี่ยวกับไฟป่าเราขึ้นอันดับ1ของโลกใช่ไหมครับก็คือโดยที่ผมคิดเกี่ยวกับจินตนาการถึงโลก20 ปีข้างหน้าโดยให้ศิลปินเนี่ยตีความเพราะว่ามันเป็นการเรียกว่าอะไรคือมันเหมือนกับว่าในโลกอนาคตเนี่ยคือมันยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าอนาคตเนี่ยคือสิ่งที่เกิดณปัจจุบันใช่ไหมครับแล้วซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่เรามีผลกระทบเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้สะท้อนความคิดแล้วก็ความรู้สึกของเขาตรงนี้ออกมาอันนี้เป็นประเด็นของการจัดงานที่สตูดิโอ88ครับงานชุดนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งของอยู่ในชุดของ Art for Air ชื่องานว่าต่อตะโกนะครับงานชุดนี้ก็ทำมาค่อนข้างจะออกรูปแบบของประติมากรรมเป็นการจัดวางกับพื้นที่กับสิ่งแวดล้อมงานชุดนี้ตั้งใจจะทำเพื่อให้เกิดการมองเห็นถึงเรื่องของชีวิตกับอากาศซึ่งก็แน่นอนแล้วว่าอยู่ในคอนเซ็ปต์งานของ Art for Air ก็เลยได้ทำสครับเจอร์ปั้นขึ้นมาเป็นตุ๊กตาลมโดยรูปแบบต้องการให้แฟบเพื่อไม่มีอากาศอยู่ภายในเพราะว่าชีวิตต้องการอากาศเมื่อไหร่ที่ไม่มีอากาศชีวิตก็ดูเหมือนการไร้ชีวิตซึ่งชีวิตนั้นก็ดูเหมือนการไร้ซึ่งชีวิตก็เลยทำเป็นประติมากรรมขึ้นมาผสมกับการ จัดวางเป็นอินสตอเลชันเรื่องกับพื้นที่ในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติเพื่อให้ดูว่าเกิดการมีชีวิตขึ้นมาสวัสดีครับผมลบหัสันเทียนะฮะก็แนวคิดของการจัดงานหรือการทำงานในครั้งนี้ปัจจุบันต้องพูดถึงปัจจุบันก่อนที่เห็นได้ชัดก็คือโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนั้นได้ถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพในการผลิตสูงมากขึ้นและในช่วงศตวรรษที่ผ่านมาเนี่ยความต้องการการบริโภคเนื้อสัตว์ของโลกได้ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นจะด้วยอัตราการเกิดของประชากรโลกหรือเกิดโรคระบาดโควิด -19 ที่ผ่านมาที่เราเผชิญอยู่แล้วก็เห็นได้ชัดคือในปัจจุบันเนี่ยก็คือการเกิดสงครามทำให้เกิดวิกฤตทางด้านอาหาร
แล้วก็ในปี 2023 ประเทศไทยก็ส่งออกเนื้อไก่เป็นอันดับ 4 ของโลกเช่นกัน การเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรมและการผลิตเนื้อสัตว์เนี่ยมันส่งผลให้มีความต้องการการปลูกข้าวโพดเพื่อที่จะเลี้ยงสัตว์เพิ่มมากขึ้นเท่าตัวจากยอดสูงสุดในการส่งออกเนื้อสัตว์นะครับ แล้วก็ความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งมันเป็นเหตุและปัจจัยหนึ่งที่นำไปสู่การทำลายสิ่งแวดล้อมและนำไปสู่การทำลายป่าบุกรุกป่าก็ที่เห็นได้ชัดก็คือประเทศไทยแล้วก็เชียงใหม่เนี่ยมี PM 2.5 ที่ติดอันดับต้นๆของโลกเช่นกันในรูปแบบของงานในครั้งนี้ผมใช้ไก่เป็นสัญลักษณ์ถึงความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยที่ส่งออกไก่ในอันดับต้นๆของโลกมันเป็นสิ่งที่แบบทุกคนรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นการภาคภูมิใจนะแต่ผมคิดว่าสิ่งเนี้ยมันเจริญก้าวหน้าก็จริงมันเจริญเติบโตก็จริงแต่รากฐานของความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยมันอยู่ในแหล่งเสื่อมโทรมของสภาวะสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษทั้งอากาศดินแม่น้ำทุกอย่างมันเป็นพิษหมดแล้วทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนในความเป็นอยู่ในทุกวันเนี่ยมันค่อนข้างจะวิกฤตนะฮะเพราะอย่างหนึ่งเราต้องเผชิญกับPM 2.5 บางคนก็ถึงขนาดป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็มีการแพ้ฝุ่นอากาศมีการเสียชีวิตผมคิดว่ามันเป็นปัญหาที่ควรจะแก้ไขอย่างเร่งด่วนแนวคิดของผมงานนี้ก็คือคือผมเพิ่งกลับมาจากประเทศออสเตรเลียแล้วผมไม่ได้มีโอกาสที่จะใช้เวลาอยู่กับบ้านเกิดผมขนาดนั้นมันเหมือนว่ามันทำให้รากฐานของผมมันหายไปเวลาผมอยู่ต่างประเทศแล้วเหมือนแบบผมรู้สึกว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเองมากเท่าไหร่มันก็ทำให้งานผมไม่ค่อยออเทนติกเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าคิดว่ากลับมาในครั้งนี้ในประเทศนี้จะพยายามที่จะเปิดใจมากขึ้นพยายามที่จะใช้เวลาในการเชื่อมต่อกับรากฐานตัวเองมากขึ้นที่เห็นข้างหลังนี้คือผมใช้เวลามาประมาณ3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์กับศิลปินของ Art for Air ที่มีด็อกิเมนต์เก็บบันทึกหลักฐานว่าเขาทำอะไรไปบ้างแนวคิดก็คืออะไรมันช่วยให้ผมเห็นว่าคนที่เชียงใหม่ที่นี่เขาพยายามที่จะแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งโดยที่สามารถทำในสิ่งที่เขาสามารถทำได้ซึ่งมันสามารถช่วยให้ผมพัฒนาในการเป็นโปรเจกต์ของผมนะครับในชีวิตต่อไป ก็แนวความคิดที่ทำงานชิ้นนี้ขึ้นมานะครับก็เกิดจากประสบการณ์ที่ผมอยู่ในเมืองที่มีอุตสาหกรรมเยอะแล้วก็ผมมองเห็นปัญหาตรงนั้นแล้วก็คิดว่าแถวบ้านผมเนี่ยมันมีขยะเยอะครับแล้วก็คือเหมือนเห็นว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นลุกลานสิ่งมีชีวิตที่อยู่ที่นั่นคือประสบการณ์ที่ผมเห็นก็คือผมเห็นซากนกตายอยู่ในกองขยะครับแล้วก็นำสิ่งนั้นมาทำงานเพราะว่ามันรู้สึกว่ามนุษย์ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมที่ดีของโลกนี้ไปเรื่อยๆครับชื่อผลงานก็คือ Death in the Air พูดถึงเกี่ยวกับอากาศที่เราหายใจอยู่ทุกวันนี้มันเป็นผลต่อเนื่องกันมาจากทุกๆอย่างเลยก็สมมติว่าวันหนึ่งอากาศข้างนอกซึ่งทุกวันนี้ก็ใกล้เคียงละในช่วงเดือนต้นเดือนของปีก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เราหายใจกันไม่ได้หายใจกันไม่คล่องไม่สะดวกแสบคอแสบปอดก็เลยสมมติว่าถ้าหากวันหนึ่งในอนาคตเนี่ยมันแย่ลงไปกว่านี้มันกลายเป็นทั้งปีทั้งชาติจะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันหนึ่งเราจะออกไปนอกบ้านหรือแม้แต่กระทั่งอยู่ในบ้านเนี่ยเราต้องมีถังออกซิเจนเพื่อ
การดำรงชีพของเรา ก็เลยจำลองเป็นถังออกซิเจนของเราเองที่มีอาจเป็นโรคอนาคตแล้วก็สะพายได้หายใจพาเราหายใจและเดินทางออกไปข้างนอกบ้านได้ไปใช้ชีวิตข้างนอกบ้านได้นะคะแต่ว่าก็ยังให้ความรู้สึกว่าในเมื่อโลกข้างนอกอากาศมันไม่ดีเหมือนเดิมละความน่าอยู่มันก็หายไปแล้วก็พื้นหลังฉากที่ใช้ในการถ่ายภาพของผลงานครั้งนี้ก็เป็นสถานที่จริงที่เกิดการเผาไหม้จริงๆจากไฟป่าทั้งโดยการไหม้ธรรมชาติและก็โดยฝีมือมนุษย์ค่ะก็เลยได้เป็นผลงาน Death in the Air ขึ้นมาที่ทำอยู่ก็คือพยายามอยากให้คนเข้าถึงว่าขยะเนี่ยมันเป็นส่งผลยังไงต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ไม่ใช่มนุษย์บ้างก็เลยลองทำแอนิเมชันค่ะมันเป็นที่มาถึงให้ทำแอนิเมชันขึ้นมาเพราะว่ามันเข้าใจง่ายบอกให้คนเข้าใจได้ง่ายว่าเนี่ยต่อไปนะถ้าเรายังสะสมขยะเพิ่มขึ้นไว้บนโลกเนี่ยได้เกิดอะไรขึ้นเกิดการกลายพันธุ์เกิดอะไรไม่พอแล้วก็ต่อไปมันก็จะเหลือแต่ขยะหรือเปล่าจากที่ตอนเนี้ยสัตว์กินพลาสติกกินขยะเข้าไปแล้วตายกลางทะเลตายในทะเลตายริมหาดบ้างอะไรบ้างมันก็อาจจะกลายเป็นกินมันได้ละทีนี้พอผ่านช่วงเวลาหนึ่งไปเราอาจจะกินพลาสติกได้ละกินอะไรได้ละแต่ว่าเป็นยังไงต่อล่ะหลังจากนั้นมันไม่มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นไม่มีอะไรดีงามเกิดขึ้นสรรพชีวิตทุกอย่างจบสิ้นลงไปนะคะอยากให้คนมาชมงานเราแล้วก็ซึมซับง่ายขึ้นเข้าใจง่ายขึ้นในมุมมองนี้อะค่ะด้วยส่วนตัวผมคิดว่าศิลปะสามารถสร้างภาพจำให้กับผู้ที่มาดูได้ทำให้เขาเกิดความตระหนักรู้แล้วก็อาจจะทำให้เขาจำแล้วก็อาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมได้นิดหน่อยแต่ผมคิดว่างานศิลปะก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครดูและรู้สึกกับสิ่งนั้นผมคิดว่าก็อาจจะช่วยได้นิดนึงอาจจะช่วยใครไม่ได้แต่ก็ช่วยเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองได้ผมว่าอาจจะช่วยได้ครับแต่ว่าอาจจะไม่โดยตรงส่วนใหญ่แล้วในประวัติศาสตร์งานศิลปะเนี่ยจะสามารถที่มีพลังที่มากพอให้จะเหมือนแบบรวมตัวคนในชุมชนเพื่อมาทำอะไรได้แบบอย่างเช่นการแบบปฏิวัติปฏิรูปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เมื่อในแบบในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 1หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับผมว่าศิลปะมันมีคุณค่าหรือว่ามีพลังบางอย่างที่สามารถดึงคนจากหลายๆที่มารวมกันได้เพราะว่าถ้าเกิดถ้าถามว่ามันช่วยเหลือสภาพแวดล้อมโดยตรงไหมผมอาจจะบอกว่าไม่ครับแต่ว่าศิลปะมันไม่สามารถช่วยเหลือสภาพแวดล้อมมันไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้มันคือคนมันหาที่ว่าเป็นคนที่ควรจะทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเหลือสภาพแวดล้อมถ้าเกิดเปรียบเทียบกับอาชีพอื่นอย่างเช่นenvironmental scientist หรือว่า food naturalist เนี่ยครับมันอาจจะช่วยได้ไม่เยอะขนาดนั้นแต่ว่าที่ศิลปะสามารถทำได้ก็คือมันแบบแตะสิ่งที่การวิทยาศาสตร์หรือว่าการ nutrition อย่างเงี้ยมันไม่สามารถเข้าถึงคนได้นั่นคือจิตวิญญาณนะครับเรื่องความสวยงามของสิ่งที่เป็นจริงเพราะว่านักศิลปินส่วนใหญ่จะไปอยู่กับสภาพแวดล้อมอย่างนั้นแล้วก็ไปเหมือน absorb สิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขาเรียนรู้หรือสิ่งที่เขา research มาเนี่ยครับเพื่อมาเปลี่ยนให้เป็นสิ่งที่สวยงามซึ่งผมว่าอย่างนั้นน่ะมันสามารถช่วยได้ด้วยการทำให้คนเห็นหรือว่าคนแบบ aware มากขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นในขณะนี้หรือว่าเราควรจะแก้ปัญหายังไงหรือว่ามันเป็นการให้ความรู้ครับและส่วนใหญ่ประมาณนั้นมากกว่าครับผมส่วนหนึ่งในการที่ทำงานศิลปะมาในเชียงใหม่ก็เราก็อยาก
ผลักดันหรือว่า หาวิธีการที่จะเสนอหรือว่าถ่ายทอดออกทางงานศิลปะให้สังคมรอบข้างหรือว่าผู้คนที่เขากำลังทำลายธรรมชาติหรือว่าอากาศนี้อยู่เนี่ยใช่ก็จริงพวกเราแค่มีส่วนเล็กๆแต่ว่าอย่างน้อยๆก็เป็นแรงผลักดันให้กลุ่มของที่เราทำกันอยู่เนี่ยได้มีส่วนร่วมในการมีปากมีเสียงในการเรียกอากาศที่ดีๆคืนกลับมาก็งานเซตนี้ Art for Air ที่จัดกันก็เป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันในการต้องการอากาศที่มันดีๆคืนมาเพราะว่าในหลายสิบปีก่อนที่ผมเคยมาอยู่เชียงใหม่มันอากาศมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนี้มันไม่มีฝุ่นควันไม่มีอากาศที่เป็นมลพิษถึงขนาดนี้เพราะฉะนั้นคงคิดว่างานนี้คงมีแรงผลักดันแล้วก็เป็นตัวแทนของธรรมชาติก็ว่าได้ครับอยากให้ธรรมชาติหรืออากาศกลับมาเป็นเหมือนเดิม อย่างหนึ่งผมคิดว่ามนุษย์เนี่ยจะลงมือทำสิ่งใดก็ตามเนี่ยต้องเริ่มจากความคิดเสียก่อนศิลปะก็เปรียบเสมือนสื่อและก็ภาษาหนึ่งที่เข้าถึงจิตใจมนุษย์ได้ดีที่สุดนะรวมถึงปลูกจิตสำนึกให้ศิลปินและผู้มาชมงานหรือแม้กระทั่งประชาชนทั่วไปเนี่ยให้ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจนนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิดและการกระทำต่อสิ่งแวดล้อมให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตครับผมอ้อมคิดว่าศิลปะสามารถช่วยสร้างความตระหนักรู้ได้นะคะแล้วนอกจากการที่เราดูงานศิลปะในศิลปะบางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความสวยงามหรือความโหดร้ายที่เราเห็นผ่านงานศิลปะแต่จริงๆมันทำให้เกิดการคิดการร่วมมือกันเป็นกระบวนการที่การแก้ไขกระบวนการที่เราจะร่วมมือหรือว่ากระบวนการที่เราจะทำให้เห็นว่าคนอื่นๆที่เขาทำเขามีมุมมองอย่างไรแต่ว่าในฐานะของศิลปินหรือของผู้จัดการศิลปะนะคะอ้อมคิดว่าเราสามารถนำความคิดสร้างสรรค์หรือสิ่งที่สวยงามไปดึงดูดก่อนแล้วหลังจากนั้นกระตุ้นให้เกิดบทสนทนาแล้วหลังจากนั้นจะเกิดการแลกเปลี่ยนแล้วพอแลกเปลี่ยนเราก็จะต้องมาดูว่าเราจะทำอะไรกันได้ต่อนะคะแต่ว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาได้เลยทีเดียวไหมเนี่ยอ้อมคิดว่ามันต้องเป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่จะทำตรงนั้นให้ได้นะคะศิลปะก็เป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งซึ่งจริงๆก็คือจะลงใจด้วยแต่ว่ามันทำให้เห็นเหมือนกับว่าภาพบางอย่างได้ชัดเจนมากขึ้นซึ่งอาจจะเป็นภาพที่สวยงามอาจจะเป็นภาพที่หม่นหมองอาจจะเป็นภาพที่แบบโหดร้ายแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันคือความจริงที่เราจะต้องเผชิญแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะเผชิญกับสิ่งที่เหมือนกับว่าน่าเศร้านั้นเราจะทำอะไรได้กับมันอย่างน้อยมันกระตุ้นอารมณ์กระตุ้นความคิดกระตุ้นความรู้สึกตรงนั้นค่ะ